สวัสดีค่ะตายแล้วไปไหน EP 7นะคะนำเสนอเรื่องที่หลวงพ่อพระราชวายานหลวงพ่อฤาษีนะคะท่านเล่าถึงค่ะอดีตเจ้าอาวาสนะคะวัดท่าซุงที่ไปพระนิพพานกันนะคะที่ท่านได้มีโอกาสได้เข้าพบในนิมิตนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาติดตามกันค่ะ เรื่องของหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อขนมจีนหรือหลวงพ่อเสงหลวงพ่อเล้งและหลวงพ่อไร้อดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงไปอยู่ที่พระนิพพานค่ะในปีพศ2508หลวงพ่อท่านได้ย้ายมาจากวัดโพภาวนาไปอยู่วัดปากคลองมะขามเท่าพระครูวิชาญชัยคุณได้นิมนต์พระหลายวัดไปในวันไหว้ครูพระอรุณอรุโนเจ้าอาวาสวัดท่าซุงสมัยนั้นก็ไปด้วยก็ได้พบกับหลวงพ่อก็ให้ชวนมาอยู่ที่วัดแล้วขอให้มาช่วยในการก่อสร้างท่านรับรองว่าจะให้ความสะดวกทุกอย่างหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้รับปากต่อมาหลวงพ่อท่านมาฉันเพลที่บ้านนายจันทร์ที่ตำบลท่าซุงท่านก็มานิมนต์อีกเป็นครั้งที่สองหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้รับปาก ต่อมาหลวงพ่อท่านย้ายมาอยู่ที่วัดสะพานจังหวัดชัยนาทก็ไปนิมนต์อีกเป็นครั้งที่สามก่อนที่เจ้าอาวาสวัดท่าซุงจะไปนิมนต์ครั้งที่สามนี้เป็นเวลาตีสองกำลังนั่งเข้ากรรมฐานอยู่หลวงพ่อท่านก็เห็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งบ้วนใหญ่แต่ก็ไม่สูงมากเดินเข้ามาถึงก็บอกว่าเขาเรียกผมว่าหลวงพ่อใหญ่ผมอยู่วัดท่าซุง วัดนี้มีมานานแล้วก่อนกรุงศรีอยุธยาตั้งประมาณ30 ปีสมัยก่อนจะมีการลบราค่าฟันวัดก็สลายตัวไปเป็นวัดร้างเมื่อปีพศ2332หลวงพ่อใหญ่ท่านธุดงค์มาถึงตอนเช้ามาปรากฏที่นี่ก็มีชาวบ้านขอให้อยู่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ท่านจึงเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกที่ทำนุบำรุงสร้างขึ้นมาใหม่ ชาวบ้านช่วยกันสร้างกุฏิ9 ห้องทำด้วยไม้ดีมาก และหลวงพ่อใหญ่ก็ยังบอกอีกว่าหลวงพ่อฤาษีเคยเป็นน้องของหลวงพ่อใหญ่ คุณเคยทำวัดนี้ให้รุ่งเรืองมาแล้ว2 สมัยในอดีต คือสมัยพระเจ้าสามพระยากับสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เวลานั้นวัดเจริญรุ่งเรืองมาก แต่ว่าเป็นไม้เวลานี้มันผุพังหมดแล้วสมัยนี้ก็ขอให้มาช่วยกันสร้างวัดใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นครั้งที่3และเป็นครั้งสุดท้ายต่อไปหลวงพ่อฤาษีจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาทำต่อไปได้อีกหลวงพ่อท่านจึงถามหลวงพ่อใหญ่ว่าจะให้สร้างแบบไหนเจริญขนาดไหนหลวงพ่อใหญ่ตอบว่าขนาดนี้แล้วหลวงพ่อใหญ่ก็ทำภาพให้ดูปรากฏว่าก็เหมือนกับภาพวัดที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้เองหลวงพ่อถามว่าผมจะเอาเงินมาจากที่ไหนมาสร้างครับเวลานี้ตัวผมเองก็เอาตัวไม่รอดคนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีแต่ปริมาณน้อยคนที่มีอคตินอกเหนือจากพระพุทธศาสนาก็มีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอาวาสก็มีอคตินอกเหนือจากพระพุทธศาสนาหลวงพ่อใหญ่บอกว่าไปอยู่เถอะทีแรกมันก็จะยุ่งหน่อยต่อไปมันจะดีเองหลวงพ่อใหญ่จะช่วยหลวงพ่อจะนิมนต์แล้วก็จะเชิญพรหมจะเชิญเทวดาและใครต่อใครมาช่วยกันทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองตามภาพที่ได้ดูกันไปนั้นก็เป็นอันว่าหลวงพ่อท่านรับปากต่อมาอีก2-3 วันเจ้าอาวาสก็ไปนิมนต์เวลาที่มานิมนต์ก็อยู่กันพร้อมหน้ากันหลายคนมีท่านพลอากาศเอกอาทรโรจนวิพาทกับภรรยาคือคุณสิริรัตน์โรจนวิพาทรวมอยู่ด้วยหลังจากนั้นจึงมาดูที่วัดท่าซุงกันก่อนจะมาที่วัดหลวงพ่ออธิษฐานว่าถ้าหากที่นี่ควรจะมาอยู่ก็ขอให้มีอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏวันนั้นเมื่อเวลาฉันเพลนหลังเที่ยงไปแล้วก็ปรากฏว่ามีฝนตกขณะแดดกำลังจ้าไม่ใช่มีแต่ฝนเท่านั้นที่ตกลงมาแต่ยังมีลูกเห็บก้อนโตเท่าหัวแม่มือหล่นลงมาเกลื่อนกันเต็มไปหมดบริเวณพื้นวัดพอมาดูสภาพของวัดก็มีกุฏิเจ้าอาวาสอยู่ได้เพียงหลังเดียวกุฏิอีกหลังหนึ่งคนเดินมาก็มองเห็นฝาทะลุปลุโปร่งนกบินมาก็มองเห็นเพราะหลังคาโปร่งพอสวดมนต์ก็จะเย่จะพับฐานไปศาลาก็โยจะล้มวิหารหลังคาก็ผุโบสถ์ก็จะพังไม่มีอะไรดีเลยมีสภาพเหมือนวัดร้าง
เป็นเหมือนที่หลวงพ่อใหญ่ท่านได้บอกไว้ท่านจึงยอมรับที่จะมาช่วยก่อสร้างให้เมื่อวันที่11มีนาคมพศ2511เจ้าอาวาสวัดท่าสูงในขณะนั้นกับคณะได้เอาเรือยนต์ขนาดใหญ่ไปรับท่านช่วยกันขนของมาที่วัดท่าสูงการมาของท่านก็มีเณรมา2 องค์มีสุนัขมา12 ตัวพอมาถึงวัดท่านก็ทำตามที่หลวงพ่อปานท่านเคยทำไว้เวลาไปไหนก็จะเข้าพระอุโบสถก่อนจะไปช่วยสร้างวัดไหนก็ตามก็ต้องเข้าพระอุโบสถก่อนไปไหว้พระแล้วจึงขึ้นศาลาเป็นดังนั้นหลวงพ่อท่านก็ทำตามเมื่อเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ท่านก็อธิษฐานว่าถ้าอยู่ที่วัดนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้ท่านเจ้าที่เทวดาก็ดีพรหมก็ดีหรือพระก็ตามที่ท่านคุ้มครองสถานที่นี้อยู่แสดงองค์ให้ปรากฏก็ปรากฏว่ามีพระคือหลวงพ่อใหญ่เป็นหัวหน้าแล้วก็มีพระอีกหลายองค์จำนวนมากมานั่งข้างหน้าเต็มไปหมดพอท่านแสดงให้เห็นก็เป็นการยืนยันว่าหลวงพ่อใหญ่ท่านจะมาช่วยจริงๆแต่ก็มีพระอีกองค์หนึ่งไม่ยอมเข้าโบสถ์เดินไปเดินมาอยู่หน้าโบสถ์ไม่ยอมเข้าประตูมาหลวงพ่อก็นึกแปลกใจจึงถามไปว่าท่านองค์นั้นมีความเห็นอย่างไรครับเห็นว่าผมควรจะมาอยู่หรือไม่ควรมาอยู่ถ้าท่านเห็นว่าผมควรจะเข้ามาอยู่ก็ขอให้เข้ามาในโบสถ์ถ้าไม่ควรมาอยู่ก็อย่าได้เข้ามาผมจะเดินทางกลับทันทีแล้วพระท่านก็เข้ามารูปหนึ่งแล้วบอกว่าคุณควรมาอยู่ที่นี่แต่การอยู่ของคุณต้องระวังให้มากเพราะอย่างยิ่งเฉพาะเรื่องการเงินทั้งคนทั้งพระเขาต้องการเงินที่เขาให้คุณมานี่เขาหวังจะได้เงินจากคุณแต่คุณเป็นคนตรงไปตรงมาจะไม่น้อมใจไปตามเขาต่อไปเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูกับคุณเขาจะมีความดีกับคุณอยู่ประมาณครึ่งปีหลังจากนั้นก็จะไม่มีดีอีกแล้วเพราะเขาจะไม่ได้รับผลตามที่เขาต้องการก็เลยถามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปพระท่านก็บอกว่าในที่สุดเขาจะแพ้ไปเองคำว่าแพ้หมายถึงเขาจะเลิกลาไปเองเราจะเป็นอิสระหลวงพ่อท่านถามว่าการจะเป็นอิสระเขาจะแพ้ไปด้วยอำนาจอะไรพระท่านบอกว่าจะมีพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพวัดไม่โตนักแต่ยศสูงรูปร่างผอมสูงโปร่งเป็นพระผู้ใหญ่ตรงไปตรงมาเก่งในพระกรรมฐานมากกำลังใจของพระองค์นี้เป็นพระที่ควรแก่การเคารพอย่างยิ่งจะเข้ามาอุ้มชูคุณให้เป็นไปตามความจริงหลวงพ่อถามว่าเป็นเพราะอะไรครับพระท่านตอบว่าเพราะเขาจะร่วมมือกันฟ้องคุณวัดที่คุณเห็นเวลานี้ที่มันไม่พอจริงๆและที่จริงๆมันน่ะจดครองยางแต่เขาสร้างโรงเรียนทางวัดกับทายกก็เลยยกให้เป็นที่ของโรงเรียนไปเป็นอันว่าวัดติดโรงเรียนไม่ใช่วัดติดครองยางประการที่2โบสถ์ชำรุดถ้าคุณจะสร้างเขาก็จะไม่ยอมให้สร้างเพราะเขารู้ว่าคุณสร้างก่อนจ่ายที่หลังเขาไม่ได้เงินแน่ต่อไปคุณก็จะซื้อที่ฝั่งใหม่ฝั่งตรงข้ามถนนแต่ความจริงถนนเขาตัดผ่านที่วัดที่ฝั่งโน้นเป็นของชาวบ้านเวลานี้จริงแต่เดิมเป็นที่ของวัดแต่บรรดาเจ้าวาดที่สึกไปแล้วกับเจ้าวาดองค์ปัจจุบันร่วมกันขายแก่ชาวบ้านที่วัดจึงเหลือแค่6 ไร่เนื้อที่จริงๆของวัดมี370 ไร่หลวงพ่อถามว่าผมควรจะอยู่หรือควรจะไม่อยู่หลวงพ่อใหญ่ท่านก็ยืนยันว่าควรจะอยู่ต่อแล้วเขาจะแพ้พ่ายไปเองหลวงพ่อพบหลวงพ่อขนมจีนตอนแรกที่มาอยู่กุฏิเจ้าวาดให้อยู่ก็มีแต่พื้นกับหลังคาฝาก็ไม่มีต่อมาจะต้องมีการสร้างกระต๊อบอยู่ที่โคนต้นโพคืนแรกที่มาอยู่ที่วัดท่าซุงเขามีลิเกฉลองให้แต่หลวงพ่อมีนิสัยที่ไม่ดูลิเกดูหนังมาตั้งแต่อายุ25 ปีท่านจึงนอนเฉยๆก็มีพระองค์หนึ่งก้าวเข้ามาทางหน้าต่างพูดเป็นสำเนียงเจ๊กชัดๆว่าท่านชื่ออะไรพระท่านตอบว่าชื่อเสงโดยภายหลังหลวงพ่อท่านเรียกว่าหลวงพ่อขนมจีนเพราะในอดีตท่านเคยเป็นน้องหลวงพ่อถามว่าท่านอยู่ที่ไหนพระตอบว่าผมเคยเป็นเจ้าวาดวัดท่าซุงรองจากหลวงพ่อใหญ่เมื่อหลวงพ่อใหญ่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านมาธุดงค์ปรากฏที่นี่ชาวบ้านเขานิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาส
ผมเป็นคนแจวเรือค้าขายมีความเลื่อมใสจึงมาอยู่กับท่านช่วยท่านในฐานะเป็นช่างต่อมาก็บวชเมื่อหลวงพ่อใหญ่มรณภาพไปแล้วท่านจึงขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทนท่านยังบอกอีกว่าวัดที่ตั้งอยู่เวลานี้ความจริงตั้งอยู่ในป่าช้าเก่าแม่น้ำสายเดิมจริงๆก็เป็นแม่น้ำสายเล็กศาลาการประเรียนที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเสาหงส์ก็อยู่กลางแม่น้ำในปัจจุบันต่อมาก็มีเรือเมล์วิ่งเข้าออกลูกคลื่นก็ตีพังฝั่งแม่น้ำจึงกว้างขึ้นเขาจึงต้องย้ายกุฏิมาอยู่ที่นี่ซึ่งเมื่อก่อนแม่น้ำสแกกลังตอนหลังเขาแห้งน้ำแห้งก็ต้องกินน้ำในบึงเล็กๆใกล้ๆท่านก็ชี้ให้ดูซึ่งเวลานี้คือตึกกลางน้ำสมัยนั้นยังเป็นบึงเล็กๆหลวงพ่อถามว่าที่วัดนี้เคยมีพระอริยเจ้าบ้างไหมพระท่านตอบว่ามีหลวงพ่อถามว่าแต่ก่อนมีใครบ้างท่านก็ตอบว่าท่านไม่ทันแต่ตอนหลังๆพอหลวงพ่อใหญ่เป็นพระอริยเจ้าท่านเป็นพระอนาคามีแต่ว่าก่อนจะตายท่านเป็นพระอรหันต์เลยถามว่าแล้วหลวงพ่อล่ะเป็นอะไรพระท่านตอบว่าข้าไม่รู้หลวงพ่อใหญ่ให้ข้าไปไหนข้าก็ไปที่นั่นแหละก็เป็นอันว่าท่านยอมรับว่าท่านเป็นพระอรหันต์หลวงพ่อถามว่าหลังจากนั้นมีใครบ้างเป็นพระอริยเจ้าพระท่านตอบว่านับมาเรื่อยๆหลายสมัยจนกระทั่งถึงหลวงพ่อเล้งหลวงพ่อไล้สององค์พี่น้องในขณะที่ทรงชีวิตอยู่ก็เป็นผู้ทรงฌานแต่ก่อนจะสร้างทั้งสององค์เป็นพระอรหันต์เพราะทุกขเวทนามันหนักเห็นโทษของการเกิดแก่เจ็บตายเห็นโทษของร่างกายจึงเป็นพระอรหันต์ไปหลังจากนั้นต่อมาก็เป็นภิกขุพาณิชย์หมายความว่าขายกินกันคือขายกุฏิขายฝากุฏิขายที่วัดรวมถึงว่าวัดนี้มีคนขโมยของวัดมากเมื่อหลวงพ่อฤาษีมาอยู่ที่วัดท่าซุงแล้วเจ้าอาวาสก็ไม่ยอมให้สร้างพระอุโบสถที่ทรุดโทรมในที่เดิมในที่สุดท่านก็ต้องมาซื้อที่ฝั่งตรงข้าม12 ไร่แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมดจริงๆประมาณ200 ไร่เศษคนนั้นซื้อบ้างคนนี้ซื้อบ้างการก่อสร้างที่วัดท่าซุงดังที่เห็นในเวลานี้หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้มีเงินก้อนมาจากไหนแต่มาจากศรัทธาของบรรดาลูกหลานที่มีมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาร่วมบุญกันมาช่วยสร้างวัดท่าซุงกันหลวงพ่อจันทร์เจ้าของชื่อวัดจันทารามท่าซุงท่านอยู่บนพระนิพพานเมื่อวันที่13 สิงหาคมพ.ศ. 2531เป็นเวลาเย็นประมาณ6 โมงเย็นหลวงพ่อท่านมีอาการป่วยมากมีอาการปวดและอืดอาเจียนเป็นเสมหะก็ได้เห็นพระเนื้อเต็มรูปร่างสูงท่านหนึ่งเดินเข้ามาทางฝั่งขวามือท่านเอามือมารูปที่อกให้2-3 ครั้งแล้วก็พูดว่าร่างกายอย่ามีนะอันตรายนะหลวงพ่อจึงถามพระว่าท่านชื่ออะไรครับพระท่านตอบว่าผมชื่อจันเป็นเจ้าของชื่อวัดจันทารามท่าซุงนั่นเองหลวงพ่อจันทร์ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่3ของวัดนี้สมัยนั้นวัดนี้เจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงมากจึงให้นามว่าวัดจันทารามสมัยก่อนนั้นชื่อวัดอะไรไม่ทราบเพราะว่าหลวงพ่อจันทร์ท่านเป็นเจ้าพระยาเป็นนักรบเก่ามาก่อนพอมาถึงยามชราถึงมาบวชเมื่อมาบวชแล้วก็จะสอนวิชาความรู้ต่างๆสอนกระทั่งวิชาการรบให้แก่ชาวบ้านและมีผ้ายันสีแดงหนังเหนียวมากถ้าทหารไปพักที่วัดท่านจะแจกผ้ายันสีแดงพอแจกเสร็จก็จะให้แทงกันเดี๋ยวนั้นทั้งกองทัพโดยถอดเสื้อก่อนจะเห็นว่าคนสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือทหารคลุกคลีอยู่กับวัดเป็นส่วนใหญ่วัดก็เต็มไปด้วยธรรมวินัยพระส่วนใหญ่ก็เป็นพระดีถ้าไม่ดีจริงๆก็อดตายเพราะสมัยนั้นมีพระดีอยู่2 อย่างคือ 1. ดีเพราะสมณธรรมดีโดยมากคนเขาชอบฤทธิ์2. สมณธรรมไม่ดีแต่ก็ต้องมีวิชาความรู้ดีความรู้พิเศษก็เช่นทำน้ำมนต์เก่งทำอิทธิฤทธิ์เก่งด้วยวิชาการต้องเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งการเก่งอย่างนั้นก็เกิดจากอารมณ์สมาธิคืออารมณ์จิตต้องเป็นสมาธิหลวงพ่อจันทร์ท่านบอกหลวงพ่อว่าต่อมาภายหลังท่านก็ได้เป็นพระอริยเจ้าหรือเป็นพระอรหันต์นั่นเองพระสงฆ์2 องค์สมัยหลวงพ่อเล้งกับหลวงพ่อไล้เป็นพระอรหันต์ก่อนตาย
เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2531 ตอนสายหลวงพ่อท่านนอนภาวนา เห็นพระสงฆ์มายืนห่างๆ2 องค์ เป็นพระหนุ่มผิวคล้ำทั้งคู่ คิดว่าผีจึงทำเฉยๆ ต่อมาท่านก็คิดว่าผีจะมาทำไม จึงถามพระออกไปว่าท่านเป็นใคร พระท่านก็ตอบว่าผมไม่ใช่ผีผมเป็นพระ หลวงพ่อถามว่าท่านอยู่ที่ไหน พระท่านตอบว่าเป็นพระอรหันต์ก่อนตาย หลวงพ่อจึงถามว่าท่านเป็นพระสมัยไหน พระตอบว่าสมัยหลวงพ่อเล้งหลวงพ่อไล้เมื่อพูดถึงทั้งสองหลวงพ่อก็ปรากฏตัวขึ้นท่านพูดว่าคุณอย่าหนักใจคนแถวนี้เลยว่ามันจะขโมยของวัดเพราะว่ามันขโมยมาเป็นปกติอยู่แล้วสมัยผมมันก็ขโมยไม่เลือกท่านจึงถามพระหนุ่ม2 องค์ว่าสมัยหลวงพ่อทั้งสองมีพระอรหันต์ทำไมวัดไม่เจริญเพราะพระอรหันต์มีที่วัดไหนวัดนั้นจ้องเจริญที่สุดเป็นธรรมดาพระทั้ง2 องค์ก็ตอบว่าวัดเจริญครับมีกุฏิ8 หลังเรียงกับหอสวดมนต์และมีกุฏิ9 หลังอยู่1 หลังศาลาและอุโบสถวิหารสมัยนั้นเจริญแต่เมื่อสิ้นพระอรหันต์แล้วพวกเจ้าอาวาสทายกชาวบ้านก็ช่วยกันขนของขายกันหมดค่ะและนี่ก็คือประวัติของหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อขนมจีนหรือหลวงพ่อเสงนะคะหลวงพ่อเร้งหลวงพ่อไร้ค่ะอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงที่เป็นพระอรหันต์ไปสู่บ้านพระนิพพานแล้วหลวงพ่อท่านได้หล่อรูปเหมือนของทุกองค์นะคะไว้ที่ศาลาเรือนไทยค่ะข้างพระอุโบสถทางไปวังมัจฉานะคะถ้าได้เข้าวัดท่าซุงไปสามารถไปกราบนะคะนมัสการรูปหล่อองค์เหมือนของพระอรหันต์อดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงกันได้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวิญญาณหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ